สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Food Hill Variety นำเสนอต้มยำทะเลส่วนประกอบด้วยกุ้งปลาหมึกปลาแล้วก็ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนำมาหั่นตามชอบตะไคร้ก็ทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะรวมทั้งผักชีต้นหอมตั้งกระทะใส่น้ำพอดีก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะปิดฝาทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดเราก็ใส่ผงชูรส1 ช้อนชาเกลือ2 ช้อนชาผงปรุงรส1 ช้อนชาแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะหลังจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปกุ้งหมึกหอยถ้าเรามีหอยก็ใส่หอยแล้วแต่เราจะชอบจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะเราจะใส่พวกนี้ในขณะที่น้ำกำลังเดือดนะคะเพราะถ้าเราใส่ขณะที่น้ำยังไม่เดือดมันจะมีกลิ่นคาวปิดฝาไว้อย่าเพิ่งคนนะคะเมื่อเราทิ้งไว้สักครู่เดือดแล้วก็ดูว่าเนื้อปลาสุกแล้วเราก็โรยผักชีต้นหอมที่หั่นไว้ลงไปนะคะหลังจากนั้นก็คนชิมรสดูนะคะว่าเป็นยังไงรสถูกใจแล้วก็ปิดไฟตักมารับประทานได้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Food Hill Variety ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ